เรื่องคุณหมอสี่ขา กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีครอบครัวแสนร่ำรวยครอบครัวหนึ่งซึ่งมีลูก5 คน เป็นเด็กผู้ชายทั้งหมด โชคไม่ดีที่ลูกคนที่5เกิดมาโดยที่ไม่มีขา พ่อแม่รู้สึกกังวลที่ลูกคนที่5เกิดมาไม่มีขา พวกเขาคิดว่าเด็กคนนี้จะทำให้ชื่อเสียงของครอบครัวต้องมัวหมอง เลยตัดสินใจทิ้งเด็กคนนี้ไว้ที่แม่น้ำ ที่รักข้าว่าถ้าลูกคนที่5โตขึ้นแล้วเขาต้องทำงานอะไรไม่ได้แน่ๆเลยแต่เขากลับจะเพิ่มความกดดันให้ครอบครัวของเราในอนาคตเกิดมาพิกลพิการแบบนี้เพื่อนบ้านจะต้องหัวเราะเยาะพวกเราแน่ๆคอยดูก็แล้วกัน ชื่อเสียงครอบครัวเราจะเสื่อมเสียนะ นั่นสินะ แล้วคุณจะทำยังไงกับเขาล่ะ ฉันว่านะเราต้องเอาเขาไปทิ้งอนาคตเนี่ยจะเป็นยังไงก็แล้วแต่บุญแต่กรรมเถอะแล้วแต่คุณพี่เธอค่ะ ส้มช่วยเอาเขาไปที่แม่น้ำแล้วก็ปล่อยให้ลอยไปกับแม่น้ำแต่อย่าให้ใครรู้เรื่องนี้เด็ดขาดเลยนะค่ะในท่าน โถเด็กน้อยที่น่าสงสาร เจ้าช่างน่าสงสารจริงๆ พ่อไม่น่าทิ้งเจ้าเลย หวังว่าจะมีคนเจอเจ้าและอยากรับเจ้ามาเลี้ยงนะ ขอให้โชคดีนะเด็กน้อย แล้วคนใช้ก็วางเด็กน้อยที่น่าสงสารไว้ในหม้อแล้วปล่อยให้ลอยไปกับสายน้ำผ่านไป1 คืนเต็มๆหม้อใบนั้นก็ลอยไปถึงหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งซึ่งหมอโบราณกำลังอยู่ที่ริมแม่น้ำพอดีหม้ออะไรลอยมากับแม่น้ำเนี่ยโธ่เจ้าเป็นเด็กที่น่าสงสารจริงๆทำไมพ่อแม่ถึงทิ้งเจ้ามาอย่างนี้นะหมอโบราณตื่นเต้นมากที่ได้รับเด็กน้อยที่น่าสงสารนี้มาเขาจึงตัดสินใจรับมาเลี้ยงเหมือนลูกของตัวเองและตั้งชื่อเขาว่ากมเพกโกมาแต่สำหรับคนใช้ที่ปล่อยเด็กไปเธอเป็นห่วงการเป็นอยู่ของเด็กคนนั้นมากเธอกินไม่ได้นอนไม่หลับเธอจึงตัดสินใจออกจากบ้านของเจ้านายเพื่อตามหาเด็กคนนั้นโชคดีที่เธอพบว่าเด็กคนนั้นอยู่ในความดูแลที่ดีของหมอโบราณแต่เธอไม่ได้บอกเหตุผลอะไรกับหมอเธอขอแค่เป็นคนใช้ให้กับบ้านเท่านั้นขอร้องนะคะหมอช่วยรับดิฉันมาเป็นคนใช้ด้วยจากนี้ไปดิฉันจะไม่รับค่าจ้างอะไรจากท่านเลยเธอแน่ใจหรือถ้าเธอแน่ใจก็ตกลงสิเยี่ยมจริงๆเด็กที่น่าสงสารคนนี้เป็นบุญที่ดีที่สุดที่ข้าได้รับเลยเพิ่งได้เด็กมาไม่กี่วันก็ได้คนใช้ที่ไม่อยากได้ค่าจ้างด้วย12 ปีต่อมากรมเพชรโกมาเริ่มพูดจาได้อย่างเฉลียวฉลาดและมีวุฒิภาวะคนใช้จึงถือโอกาสนี้เล่าให้เขาฟังว่าจริงๆแล้วเขาเป็นใครฟังนะกรมเพชรโกมาฉันจะบอกความลับที่ฉันซ่อนมาเป็นเวลาหลายปีตอนนี้เจ้าโตพอที่จะรู้เรื่องทั้งหมดแล้วเรื่องอะไรเหรอครับความจริงก็คือเจ้าก็มีพ่อแม่เหมือนกันแต่เพราะว่าเจ้าเกิดมาพิการพวกเขาจึงตัดสินใจทิ้งเจ้าไปใช่สิผมมันก็แค่เด็กพิการผมสร้างฐานะหรือชื่อเสียงให้ตัวเองไม่ได้หรอกไม่มีใครอยากได้ผมไว้อยู่แล้วไม่ใช่อย่างนั้นนะที่จริงแล้วทุกคนก็ต้องการเจ้าพอเขารู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขาแล้วเขาก็ร้องไห้ออกมาและหวนระลึกถึงความหลังในชีวิตที่มีค่าเหมือนแค่ขอนไม้ลอยไปกับแม่น้ำเขาจึงขอให้เธอพาไปพบพ่อเลี้ยงของเขาพ่อครับผมรู้เรื่องอดีตทั้งหมดแล้วผมเป็นแค่เด็กที่ถูกทิ้งและพ่อก็ให้ชีวิตใหม่แก่ผมความจริงแล้วชีวิตของผมก็ไม่ต่างอะไรกับแค่ขอนไม้ที่ไร้ค่าทำไมพ่อถึงรับผมมาเลี้ยงไว้ล่ะครับโธ่ลูกข้า
สมบัติและชื่อเสียงไม่ได้เกิดขึ้นจากขา มือ พ่อแม่ หรือญาติของเจ้า ดังนั้นอย่าได้น้อยใจไปเลย พิการแบบผมจะมีอนาคตได้ยังไง ความพยายามคือหัวใจหลัก ดูสิ ขนาดหยดน้ำที่ไม่มีพลัง วิญญาณ หรือญาติพี่น้อง ก็ยังฝ่าเข้าไปในหินแข็งได้ นั่นเพราะว่ามันหยดทุกวัน ไม่เหมือนเจ้าที่แค่ไม่มีขา ถ้าเจ้ามีความพยายาม ชีวิตของเจ้าก็จะประสบความสำเร็จ และอาจจะรุ่งเรืองมากกว่าคนที่ไม่พิการเสียอีก ดูสิ ขนาดขอทานที่มีครบทุกส่วน ยังไม่มีชื่อเสียงหรือความร่ำรวยเลย ลูกเอ๋ย จากนี้ไป เจ้าต้องเรียนทักษะการแพทย์จากข้าจะสอนทุกอย่างให้เจ้าเอง ครับพ่อ 12 ปีต่อมา โกะมาได้ประสบความสำเร็จด้านการแพทย์ทั้งหมด พ่อเขาจึงตัดสินใจพาโกะมาไปสอบทักษะการแพทย์ และได้อันดับ1กลับมา เขาได้สร้างชื่อเสียงไปทั่วประเทศ จนพระราชาได้ยินเรื่องของเขา และเรียกขอให้เขามาเข้าเฝ้า ถวายบังคมพะยะค่ะ ถวายบังคมพะยะค่ะ เยี่ยมมากโกะมา ถึงแม้ว่าเจ้าจะเกิดมาพิการ แต่เจ้าก็พยายามขวนขวายศึกษา จนมีความรู้ด้านการแพทย์เป็นเลิศ และไม่มีใครเทียบเจ้าได้ ข้ายินดีมากที่จะเสนอให้เจ้าเป็นหมอในวังหลวงแห่งนี้ และไม่ต้องห่วงเรื่องความพิการของเจ้า ข้าจะเสนอชายแข็งแรง2 คนให้แก่เจ้า ซึ่งสามารถพาเจ้าไปรักษาคนป่วยในพื้นที่ได้ เจ้าจะว่าอย่างไร เป็นพระกรุณายิ่งแล้ว มาม่วงครับมาม่วงกล้วยสดๆจ้า จากนั้นเป็นต้นมาทุกคนต่างก็เรียกเขาว่า หมอสี่ขา เพราะว่ามีชายแข็งแรง2 คนเป็นพาหนะให้กับเขา ไม่เหมือนกับพี่น้องอีก4 คนที่ได้รับความโปรดปรานจากพ่อแม่ พวกเขาไม่สนใจเล่าเรียน มัวแต่ยุ่งกับชีวิตของตัวเองอย่างเดียว บางก็หนีไปกับภรรยา และขโมยทรัพย์สมบัติไป ทิ้งพ่อแม่ไว้ตามลำพังอีกด้วย อยู่มาวันหนึ่ง พ่อมาล้มป่วยหนัก และหมอหลายคนก็รักษาโรคของเขาไม่สำเร็จ นี่ศกไปตามหาหมอสี่ขา และขอให้เขามาช่วยรักษาสามีของข้าที เพราะข้าได้ยินว่าเขาโด่งดังเรื่องทักษะการแพทย์มาก ขอรับนายหญิง คนใช้จึงได้เดินทางไปตามที่ได้รับคำสั่ง ที่ผมมาที่นี่ก็เพื่อขอร้องให้ท่านหมอช่วยรักษาโรคของเจ้านายผมด้วย ส้มจำได้ว่าเขาเป็นคนร่วมงานเก่าที่เคยทำงานให้เจ้านาย และเพราะรู้ว่าพ่อเป็นคนที่ตัดสินใจทิ้งกมเพกโกมา เธอจึงไม่อยากให้โกมาไปรักษาพ่อของเขา เพราะความผิดพลาดในอดีต หมอสี่ขาจะไม่ยอมรับคำร้องขอให้ไปรักษาเจ้านายของเจ้า เพราะว่าเขายุ่งมาก โปรดบอกให้เจ้านายเจ้าทราบด้วยศกจึงกลับไปเล่าเรื่องให้เจ้านายฟัง ทำไมเขาถึงปฏิเสธที่จะมาล่ะ เจ้าก็ไปอีกรอบ และบอกว่าถ้าเขารักษาโรคของข้าได้ ข้าจะยกสมบัติทั้งหมดให้กับเขา ขอรับนายท่าน คนใช้รับคำขอของเจ้านายและบอกต่อให้แก่ส้ม พอส้มได้ยินคำขอนี้แล้ว เธอจึงไปหาหมอสี่ขา แต่ไม่ได้บอกเขาว่าเศรษฐีคนนี้คือพ่อของเขา คุณหมอยอมรับเงื่อนไขเพื่อรักษาคนป่วย เพราะว่าเขามีความรู้มาก เขาจึงรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับโรคของชายคนนี้ ดูจากสถานการณ์ของข้าแล้ว หมอยังรักษาข้าได้อยู่หรือเปล่า ได้ครับ ผมจะรักษาท่านเอง ดังนั้นอย่าเป็นกังวลไปเลย 1 สัปดาห์ต่อมาโกะมาได้ช่วยให้ชายคนนี้กลับมาแข็งแรงอีกครั้ง เศรษฐีจึงยกสมบัติทั้งหมดให้แก่หมอตามที่ได้สัญญาไว้ ข้าจะให้สมบัติและเงินที่ข้ามีทั้งหมดแก่เจ้า ตามสัญญาที่ข้าได้ให้ไว้ ขณะที่กำลังจะมอบทรัพย์สมบัติทั้งหลายส้มก็แสดงตัวออกมา หมอสี่ขาคนนี้ก็คือเด็กที่ท่านสั่งให้ข้าเอาไปทิ้ง ให้ข้าปล่อยลอยไปตามแม่น้ำลูกของแม่ โธ่จริงหรือเนี่ย
หลังจากรู้ความจริงพ่อและแม่ก็วิ่งไปกอดเด็กที่น่าสงสารและขอให้ยกโทษให้ด้วยโธ่ลูกของแม่ผิดไปแล้ว โถลูก พ่อขอโทษสำหรับสิ่งที่พ่อทำแก่เจ้า เพราะว่าพ่อดูถูกเจ้าว่าเจ้าจะไม่สามารถเติบโตได้ แต่ตอนนี้พ่อสมควรได้รับโทษจากสิ่งที่พ่อทำแล้ว ไม่เป็นไรครับพ่อและแม่ ลูกไม่ได้โกรธความผิดของท่าน แต่ลูกต้องการแค่สิ่งเดียวจากท่าน โปรดอย่าเกลียดคนที่พิการอีกเลย หมอสี่ขาไม่ได้โกรธพ่อของตนเลยแม้แต่น้อย แต่กลับมีความสุขอย่างมาก ที่เขาได้พบกับพ่อและแม่ของตนเองอีกครั้ง และได้รับเขากลับมาเป็นลูกอีกด้วย หมอโบราณได้รับการเชิญให้มายังบ้านของเศรษฐี ขอบคุณท่านหมอผู้เมตตาที่ได้กรุณาเลี้ยงดูลูกชายของข้าจนโต และก็ยังให้การศึกษาเป็นอย่างดีไม่เป็นไรข้าคิดว่าเด็กก็ไม่ต่างอะไรจากแผ่นกระดาษที่ว่างเปล่า เราจะวาดอะไรลงไปก็ได้ ถ้าเราให้การศึกษาที่ดี เด็กก็จะมีอนาคตที่ดีได้แบบนี้ ส้มถูกขอให้มาเป็นพี่สาวของหมอสี่ขาเพื่อให้พวกเขาได้ใช้ชีวิตใกล้ชิดกัน พี่ส้มครับข้าอยากจะขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่พี่ทำเพื่อข้าถ้าขาดพี่ไปข้าก็คงไม่มีชีวิตที่ดีอย่างที่เป็นอยู่นี้ ยินดีจ้าทั้งหมดนี้เพราะความพยายามของเจ้าเองที่เปลี่ยนแนวทางชีวิตของเจ้าให้ประสบความสำเร็จ จริงสินะ ตอนนี้ข้าไม่ได้กำพร้าอีกต่อไปแล้ว อีกอย่างข้ามีพ่อแม่อยู่ข้างๆอีกด้วย อย่าดูถูกอนาคตของคน ถึงแม้ว่าเขาจะเกิดมาในครอบครัวที่ยากจน เป็นคนพิการ หรือไม่ได้รับการศึกษาที่ดี แต่ทุกคนสามารถมีอนาคตที่ดีได้ เขาอาจบรรลุเป้าหมายได้อย่างใจชอบด้วยความพยายามของเขาเอง ความพยายามคือหัวใจหลักในการเอาชนะอุปสรรคในชีวิตของทุกคน